พิวมั่นใจว่าหลายๆคนเป็นนะคะที่บางทีตอนต้นปีอะเราเขียนเป้าหมายไว้เยอะมากว่าเราอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งใจไว้ที่เราจะทำเมื่อตั้งแต่ต้นปีแต่ตอนนี้ผ่านมา9เดือนแล้วใครสามารถทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ได้บ้างคะถ้าเกิดว่าทุกคนทำได้พิวบอกเลยว่าเก่งมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคือผิวเข้าใจว่าบางทีเราอาจจะหลงลืมไปบ้างว่าแบบเอ้ยเมื่อตอนต้นปีเราเขียนอะไรไว้คือไม่ว่าเป้าหมายของทุกคนจะเป็นอะไรอะพิวมั่นใจว่าใน3 เดือนเนี่ยตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมมันจะทำให้ทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้วันนี้นะคะพิวก็เลยจะมาแชร์5วิธีที่จะทำให้ทุกคนเข้าใกล้เป้าหมายของตัวเองได้โดยที่ทุกคนรู้สึกว่ามันทำง่ายกว่าเดิม100เท่า อย่างแรกเลยคือการ define three big goals ที่ทุกคนมีนะคะคือมันจะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าพี่อยากให้ทุกคนอะแบ่งมาเป็นแค่3หมวดเท่านั้นนะคือเวลาที่เรามีเป้าหมายเยอะมากๆอะสมองของเราอะมันจะเกิดความงงแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนการที่เราอะเลือกมาแค่3เป้าหมายนะคะมันจะทำให้สมองอะรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยเกินไปมันไม่ยากเกินไปยกตัวอย่างง่ายๆนะคะคือเรื่องสุขภาพเราอาจจะตั้งเป้าหมายว่าโอเคใน3 เดือนสุดท้ายเนี้ยเราจะลดน้ำหนักให้ได้2 กิโล หรือว่าเราอยากจะนอนให้เร็วขึ้นนอนก่อน5 ทุ่มนอนก่อนเที่ยงคืนเนี่ยอันเนี้ยก็คือสามารถเป็นเป้าหมายได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมวดการเงินอย่างเงี้ยเราอยากจะหาเงินให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมเดือนละ10,000บาทเราอยากจะหาเงินให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม50,000บาทเนี่ยพอทุกคนเขียนเป้าหมายออกมาแล้วอะมันจะเหมือนมี direction ให้ชีวิตเราอะว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราจะหาเงินให้ได้เพิ่มอีก10,000อะเราจะต้องทำอะไรบ้างคืออาจจะลองถาม ChatGPT หรือว่า Gemini ก็ได้นะคะให้แบบให้เขา ช่วยคิดไอเดียให้เรา แล้วเราก็เลือกอันที่เรารู้สึกว่าเราสามารถทำได้จริงๆแล้วเราก็ค่อยทำตาม อย่างที่3ก็อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ คือมันจะเป็นอะไรก็ได้ คือบางคนอาจจะอยากทำยูทูบอย่างเงี้ยอาจจะตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าอัปคลิปแรกในยูทูบหรือใครที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยก็อาจจะลองโอเคลองหาซัพพลายเออร์ไหมลองแพลนธุรกิจไหมหรือว่าลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมไหมคืออันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองได้ว่าเราอยากจะทำอะไรจริงๆ คือในทางของสมองอะที่พี่บอกให้ทุกคนอะเลือกมาแค่3เป้าหมายอะมันเป็นเพราะว่าสมองของเราอะมันจะมีความโฟกัสไม่ถูกอะมันก็จะผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเพราะมันเหมือนตัดสินใจไม่ถูกอะว่ามันจะเริ่มทำจากอะไรดีแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเลือกมาแค่3อย่างอะเหมือนเราเลือกแล้วว่าเราจะทำสิ่งเนี้ยมันก็เลยง่ายต่อสมองของเรานะคะที่จะทำให้เป้าหมายนั้นน่ะมันกลายเป็นจริงได้ง่ายขึ้นคือส่วนตัวพิวอย่างเงี้ยพิวสังเกตตัวเองนะเวลาที่พิวอะตั้งเป้าหมายไว้เยอะมากหรือว่าแบบเยอะเกินอะคือเหมือนบางทีมันมีหลายอย่างมากที่เราอยากจะทำทุกคนนึกออกเปล่า แต่ว่าตอนเนี้ยเราอะเหลือเวลาแค่3 เดือนสุดท้ายอะพิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะทำสัก10อย่างอะคือยังไงมันก็ไม่ทันแน่ๆคือใน3 เดือนอะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นระยะเวลาที่ไม่ยาวแต่พิวบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะเลือกมาแค่บางอย่างเลือกมาแค่บางเป้าหมายที่ทุกคนอยากจะทำจริงๆอะใน3 เดือนเนี้ยมันสามารถเป็นไปได้แน่นอนอย่างที่2นะคะคือการแบ่งเป้าหมายเป็นรายเดือนโอเคตอนเนี้ยเราเหลือ3 เดือนใช่เปล่าเราก็จะเหลือตุลาคมเราจะเหลือพฤศจิกายนแล้วก็เหลือธันวาคม เดือนตุลาคมทั้งเดือนเนี่ยเราอาจจะตั้งให้มันเป็นเดือนแห่งการวางแผนคือไม่ว่าทุกคนต้องการจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างที่พิวบอกไปก่อนหน้าเนี้ถ้าเกิดสมมุติทุกคนต้องการทำธุรกิจทุกคนต้องการทำยูทูบพิวขอยกให้เดือนเนี้ยเป็นการแพลนไม่ว่าจะเป็นระบบชีวิตไม่ว่าจะเป็นระบบหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นระบบธุรกิจยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าเกิดว่าพิวอะอยากจะทำยูทูบอย่างเงี้ยเดือนเนี้ยก็จะเป็นเดือนที่พิวจะมานั่งคิดกับตัวเองว่าโอเคเราควรจะเริ่มจากตรงไหนเราชอบคอนเทนต์อะไรเราถนัดพูดคอนเทนต์อะไร แล้วคอนเทนต์ที่เราอยากจะพูดสไตล์ที่เราต้องการจะพูดอะมันเป็นแบบไหนแล้วเราจะเริ่มอัดคลิปเมื่อไหร่คือเราควรระบุเวลาลงไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ระบุเวลามันก็เหมือนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำเมื่อไหร่อะเหมือนเราก็ได้แต่คิดอยู่แต่ในหัวแล้วการที่เราตั้งเวลามันจะทำให้สิ่งนั้นน่ะมันเป็นจริงขึ้นไวมากๆพิวก็เลยอยากให้เดือนเนี้ยทุกคนวางแผนนะคะแล้วก็กำหนดระยะเวลาลงไปด้วยว่าสิ่งที่ทุกคนจะทำอะทุกคนจะทำเมื่อไหร่แล้วเดือนต่อมานะคะในเดือนพฤศจิกายนเดือนเนี้ยก็อย่างที่พิวบอกว่ามันจะเป็นเดือนแห่งการลงมือทำแล้ว ถ้าเกิดทุกคนแพลนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วในเดือนตุลาคมนะคะเดือนเนี้ยก็คือให้ทุกคนทำสิ่งที่ทุกคนบอกกับตัวเองว่าทุกคนจะทำคือไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ขายของที่ทุกคนต้องการจะขายหรือว่าเป็นการอัพคลิปยูทูบที่ทุกคนต้องการจะอัพหรือว่าลงรูปที่ทุกคนต้องการจะลงหรือแม้กระทั่งการที่ทุกคนสัญญากับตัวเองว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายนะแล้วก็เดือนเนี้ยคิวก็อยากให้ทุกคนลงมือทำจริงๆแล้วก็เดือนสุดท้ายของปีนะคะเดือนธันวาคม เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เหมือนปิดจบรวบตึงทุกๆอย่างที่ทุกคนได้ลงมือทำเราก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้วในเดือนนี้ว่า
ฮ้ยมันมีประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็สามารถประเมินผลงานของตัวเองที่ทำไว้ได้นะคะแล้วก็เขียน gratitude journal เขียน reflection อะไรเงี้ยว่าใน3 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีอะไรที่เวิร์กกับเราไหมหรือว่ามีอะไรที่มันไม่เวิร์กกับเราอันเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้มาตกตะกอนกับตัวเองจริงๆแล้วก็ได้มาติ๊กเช็คลิสต์ของเรานะคะว่าในปีนี้มีโกอะไรบ้างที่เราทำสำเร็จไปแล้วบ้างใครอยากให้พิวมาทำคลิป New Year Resolution สำหรับปีหน้าก็สามารถคอมเมนต์บอกพิวได้นะคะเดี๋ยวพิวจะได้มาทำให้ทุกคนแยกค่ะคือการที่เราแบ่งเป้าหมายของเราใส่เป็นเดือนๆแบบเนี้ยมันจะทำให้สมองของเราไม่สับสนว่าธีมในแต่ละเดือนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคือในเชิงของ neuroscience นะคะสมองของเรามันจะชอบ milestone อะไรแบบนี้มากๆแล้วการที่เราแบ่งเป้าหมายใส่เป็นเดือนๆแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเป็น rewarding system ที่เรารู้สึกว่าเดือนนี้เราก็ทำได้นะนึกออกปะคือถ้าสมมติทุกคนเซตแผนว่าโอเคเดือนตุลาคมทุกคนจะแพลนแล้วทุกคนก็แพลนจริงๆมันก็เหมือนเป็น milestone เล็กๆที่ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนเช็คบ็อกซ์นั้นได้แล้วถ้าเกิดพอมาเดือน November อย่างเงี้ยมาเดือนพฤศจิกายนอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ลงมือทำสิ่งที่ทุกคนบอกกับตัวเองว่าทุกคนจะทำอันเนี้ยมันก็จะเป็นอีก milestone หนึ่งแล้วเนี่ยการที่เราติ๊ก milestone ไปเรื่อยๆในแต่ละเดือนมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทุกคนก็ลองนึกดูว่าเวลาที่เราติ๊กสิ่งที่เราทำในแต่ละวันในแบบ to do list หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบฟินมากอันนี้แหละมันก็คือความรู้สึกที่มันเกิดการโดพามีนบูสต์ในสมองของเรานะคะเวลาที่เราเช็คลิสต์ milestone อะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งไว้อย่างที่3คือการทำ task batching ซึ่งสิ่งเนี้ยมันคือการที่เรารวบรวมงานประเภทเดียวกันมาไว้ทำด้วยกันคืออย่างของพิวอย่างเงี้ยมันจะมีวันหนึ่งในแต่ละสัปดาห์ที่พิวกำหนดให้ตัวเองเป็นวันที่พิวอัดคลิปทั้งวันเลยซึ่งสิ่งเนี้ยทุกคนรู้ป่ะมันจะทำให้สมองของเราไม่งงคือพิวไปฟังมาจากช่องของแดนมาร์เทลนะคะเขาบอกว่าการที่เราทำแบบเนี้ยเอางานประเภทเดียวกันมาทำพร้อมกันมันเหมือนการที่เราท่อง A B C D ไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบ A แล้วก็ไป C แล้วก็กลับมา B แล้วก็ไป D แล้วการที่เราวางแผนแบบเนี้ยมันจะทำให้เหมือนสมองเรามันจำว่าโอเควันเนี้ยมันจะเป็นวันที่เราทำ task นี้นะแล้วการที่เราเหมือนไม่ได้ทำ task อื่นเราก็จะไม่รู้สึกผิดเหมือนแบบถ้าเกิดสมมติเรากำหนดกับตัวเองไว้แล้วว่าโอเควันนี้มันจะวันที่เราอัดวิดีโอเราก็อัดวิดีโอจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มานั่งทำงานอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการอัดวิดีโอมันจะทำให้สมองเรามันโฟลว์มากทุกคนมันจะทำให้เราทำงานเสร็จไวขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างที่4นะคะคือการเขียนเป้าหมายไว้ในที่ที่เรามองเห็นทุกๆวันมันเป็นเหมือนการเตือนตัวเองว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคืออะไรคือเราบางครั้งเราลืมไปแล้วว่าเมื่อตอนต้นปีเราเขียนอะไรไว้บ้างคือวิธีนี้เป็นวิธีที่พิวชอบที่สุดเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเตือนความจำของเราตลอดเวลาว่าเราอยากจะทำอะไรอย่างของพิวนะคะที่พิวแบบว่าแปะเป้าหมายของพิวไว้มันก็จะเป็นกระจกในห้องน้ำเพราะว่ามันเป็นที่ที่พิวแบบเห็นทุกวันคือเราตื่นมาเราก็ต้องเห็นเราล้างหน้าเราก็ต้องเห็นแล้วพิวรู้สึกว่าการที่เราเห็นเป้าหมายของเราซ้ำๆๆๆๆมันก็เหมือนเป็นการเตือนสติเราว่าแบบอย่า off track นะเรามีเป้าหมายที่เราต้องการจะไปให้ถึงนะเนี่ยมันก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะที่ทุกคนสามารถไปทำตามได้พิวรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นวิธีที่ดีแล้วก็ง่ายมากๆอย่างที่5นะคะอย่างสุดท้ายคือการทำ habit stacking กับให้รางวัลตัวเองคือการทำ habit stacking พิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ประหยัดเวลามากๆคือสมมุติของพิวอย่างเงี้ยตอนเช้าใช่ปะเวลาที่พิวทำอาหารพิวก็จะทำไว้ในหม้อหุงข้าวใช่ปะแล้วในขณะที่พิวทำอาหารอยู่พิวก็จะไปอาบน้ำเหมือนพิวจับคู่พฤติกรรม2อย่างมาไว้ด้วยกันคือก่อนหน้านี้พิวทำอาหารเสร็จพิวก็จะนั่งกินในชุดนอนแล้วพิวค่อยไปอาบน้ำแล้วพิวรู้สึกว่ามันแอบเสียเวลามากกว่าพิวจะเริ่มทำงานคือแบบช้ามากทุกคนแต่คือตั้งแต่พิวทำ habit stacking แบบเนี้ยเหมือนเอาการทำอาหารกับการอาบน้ำมารวมไว้ด้วยกันเลยคือพิวรู้สึกว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ดีมากๆใครที่ตอนนี้กำลังเหมือนสร้างนิสัยที่ดีอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าต้องการลดเวลากับอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเสียเวลาทำอะไรบางอย่างไปเยอะแล้วมันก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพพิวก็อยากให้ทุกคนลองจับคู่พฤติกรรมดูเราอาจจะจับคู่การกินข้าวกับการอ่านหนังสือก็ได้แต่จริงๆมันเป็นอะไรก็ได้นะคะที่ทุกคนอยากจะทำแล้วก็อยากจะเอามาจับคู่ไว้ร่วมกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือการให้รางวัลตัวเองคือพิวชอบวิธีนี้มากเพราะพิวรู้สึกว่าตอนเด็กๆคือพิวไม่รู้เหมือนกันว่าพิวไปเอาวิธีนี้มาจากไหนแต่ว่าทุกครั้งที่พิวแบบได้คะแนนสอบที่ดีหรือว่าทำอะไรได้ดีพิวจะเหมือนมีติดดาวใส่กระดาษซึ่งทุกคนรู้ป่ะว่าตอนเด็กๆสิ่งเนี้ยสำหรับพิวคือสนุกมากๆแล้วมันทำให้พิวรู้สึกว่าพิวมีแรงที่จะทำอะไรที่มันดีๆเพื่อมาเก็บดาวตรงเนี้ยแล้วการที่เราให้รางวัลตัวเองมันก็เหมือนการที่เราเก็บดาวในตอนเด็กๆมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงทำสิ่งนั้นต่อไปมากๆ
คือบางครั้งอะเราทำอะไรบางอย่างที่มันยากอะเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอะรู้จักให้รางวัลตัวเองบ้างอาจจะเป็นไปเดินเล่นที่สวนหรือว่าให้ตัวเองได้กินอาหารอร่อยๆคืออย่างของพิวเนี่ยถ้าเกิดสมมติพิวอัดคลิปนี้เสร็จอะพิวก็จะให้รางวัลตัวเองโดยการที่พิวไปกินขนมที่พิวชอบเนี่ยมันก็คือการที่เราให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆเพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่าเราแบบรู้สึกมีแรงรู้สึกมีกำลังใจที่จะทำสิ่งนี้ต่อไปแล้วมันก็จะทำให้เราอะมองสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อเป็นอะไรที่สนุกสนานเพราะว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราก็จะได้รางวัลก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด5ข้อพิวก็หวังว่าวิธีที่พิวแชร์ทั้งหมดในวันนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะให้ทุกคนสามารถเช็คลิสต์ทุกเป้าหมายของตัวเองที่ทุกคนอยากจะไปให้ถึงได้นะคะพิวมั่นใจว่ามันจะเป็น3 เดือนที่ทุกคนรู้สึกว่าชีวิตทุกคนมีความก้าวหน้ามากที่สุดคือสำหรับพิวอะ3 เดือนจริงๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากๆนะถ้าเกิดว่าเราอะมีซิสเต็มมีระบบมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วเราก็ลงมือทำด้วยอะ คือทุกเป้าหมายที่ทุกคนอยากจะให้มันเป็นอะมันเป็นไปได้จริงอย่างแน่นอนเพราะว่าการที่เราจะไปถึงเป้าหมายของเราอะมันไม่ใช่แค่ว่าเรารอแรงบันดาลใจเพียงอย่างเดียวแต่มันคือระบบแล้วก็คือพฤติกรรมเล็กๆที่เราทำในทุกๆวันซึ่งก็คือวินัยทุกคนบอกทุกคนจะทำสิ่งนี้แล้วทุกคนก็ทำสิ่งนี้จริงๆคือมันไม่มีทางอะที่ทุกคนจะไปไม่ถึงเป้าหมายของตัวเองคือการที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้มันบางทีมันเหมือนเป็นการเดินทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวอะแต่ว่าเราเดินทุกวันอะ แล้วทุกคนคิดดูว่าการที่เราเดินทุกวันทำทุกวันอะมันจะไม่ไปถึงเป้าหมายได้ยังไงอะคือมันเป็นไปไม่ได้พิวมั่นใจว่าทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะจะสามารถไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้ก่อนจบสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนค่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะพิวก็มีการบ้านให้ทุกคนทำเหมือนเดิมให้ทุกคนคอมเมนต์บอกพิวนะคะว่า3อย่างที่ทุกคนเนี่ยจะทำให้สำเร็จก่อนปีนี้มีอะไรบ้างคืออาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ได้นะคืออาจจะแค่ อยากตื่นมาแล้วก็กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือว่าอยากจะนอนไวขึ้นนอน4 ทุ่มนอน5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นเป้าหมายเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทุกคนตั้งใจว่าทุกคนเนี่ยจะทำให้สำเร็จจริงๆแล้วก็อย่าลืมกลับมาบอกพิวด้วยนะคะว่าสิ่งที่ทุกคนคอมเมนต์ในวันเนี้ยจบสิ้นปีแล้วทุกคนได้ทำหรือเปล่าคือพิวรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนทำตามสิ่งที่ทุกคนคอมเมนต์บอกพิวได้อะ คือชีวิตทุกคนจะดีมากๆอะเพราะว่ามันคือการที่ทุกคนอะไปถึงเป้าหมายของตัวเองที่ทุกคนตั้งใจไว้แบบจริงๆขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้พิวมากๆนะคะพิวมั่นใจว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้ก่อนจบสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย